ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์การเขียนแบบบ้านชั้นเดียวเพื่อใช้ในการขออนุญาตหรือว่าใช้ในการก่อสร้างนะครับในตอนนี้เป็นตอนที่7นะครับการสร้าง Attribute สำหรับใส่ชื่อห้องต่างๆครับโอเคครับอันดับแรกก็เปลี่ยนเลเยอร์เป็นเลเยอร์ DRM ก่อนนะครับเพื่อที่ว่าจะได้เป็นเลเยอร์ที่แตกต่างนะครับจากนั้นกด REC สี่เหลี่ยมครับ Enter แล้วก็คลิกไปตรงพื้นที่ว่างๆนะครับของห้องรับแขกครับหลังจากที่คลิกแล้วนะครับก็ใส่ระยะโดยการพิมพ์ตัวเลขลงไปเลยนะครับก็คือพิมพ์ 1.5 แล้วก็คอมมานะครับแล้วก็ 0.3 จากนั้นกด Enter นะครับก็จะได้สี่เหลี่ยมที่มีขนาด 1.5 คูณ 0.3 นะครับทีนี้กด Ctrl 1 ขึ้นมานะครับก็จะมีหน้าต่าง Property ขึ้นมาก็ให้เปลี่ยนสีเป็น By Layer นะครับจากนั้นเราก็จะได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสีแดงขึ้นมานะครับทีนี้ให้ไปที่แท็บ Insert นะครับหลังจากที่เรากดคำสั่ง Define Attribute ขึ้นมานะครับให้เราใส่แท็กเป็นชื่อห้องนะครับแล้วก็พิมพ์ลงไปเลยนะครับชื่อห้องแล้วก็กดโอเคเราก็จะได้ตัวหนังสือขึ้นมานะครับเป็นคำว่าชื่อห้องเลยนะครับเมื่อวาง Attribute ลงไปแล้วก็จะทำการเปลี่ยนเลเยอร์ให้เป็นเลเยอร์อื่นนะครับโดยใช้เลเยอร์ Space นะครับที่มีสีเขียวครับหลังจากนั้นทำการจัดรูปแบบโดยการยืดตัวกรอบให้มีขนาดเพียงพอกับตัวหนังสือนะครับโอเคเราก็จะทำการย่อขนาดลงเล็กน้อยนะครับก็จะเป็นใช้คำสั่ง sc นะครับ enter แล้วก็คลิกนะครับแล้วก็พิมพ์ว่า 0.75 นะครับจากนั้นเราก็จะขยับตัวกรอบเล็กน้อยนะครับให้พอดีกับตัวหนังสือนะครับแล้วก็ใช้คำสั่ง co copy นะครับตัวคำสั่งชื่อห้องออกมาแล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาครับเปลี่ยนแท็กเป็นค่าระดับนะครับเราก็จะพิมพ์คำว่าระดับนะครับแล้วก็ทำการ co copy นะครับมาไว้ทางซ้ายนะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาแก้ตัวหนังสือครับโดยพิมพ์เป็นฝ้าครับแล้วก็ทำการ copy อีกครั้งหนึ่งนะครับ co นะครับคลิกแล้วก็ลากมาทางขวาแล้วก็วางนะครับทีนี้เราจะแก้แท็ก number ทางซ้ายเป็นพื้นนะครับก็คือจะมีพื้นแล้วก็ระดับนะครับแล้วก็ฝ้านะครับทีนี้ให้ใช้คำสั่ง rec สี่เหลี่ยมนะครับวาดกรอบของพื้นนะครับทำการ copy ตัวกรอบนะครับไปไว้ที่ตัวระดับจากนั้นก็ยืดสี่เหลี่ยมขึ้นมาให้พอกับตัวหนังสือนะครับแล้วก็ทำการ copy ตัวสี่เหลี่ยมไปไว้ที่ตัวหนังสือของฝ้าครับจากนั้นทำการเปลี่ยนสีโดยใช้คำสั่ง ma ครับคลิกที่เส้นสีแดงแล้วก็ครอบไปที่เส้นสีเทาครับเพื่อเป็นการ match property ให้เปลี่ยนเป็นสีเดียวกันครับหลังจากนั้นให้ครอบเลือกทั้งหมดครับใช้คำสั่ง block พิมพ์ b enter ครับหน้าต่าง block definition ก็จะแสดงขึ้นมาครับให้พิมพ์ชื่อเป็น room name ครับหลังจากนั้นกดโอเคครับหลังจากที่เราได้บล็อกขึ้นมาแล้วนะครับเราก็จะได้เป็นบล็อกที่มีหน้าตาโล่งๆแบบนี้ครับหลังจากที่เราทำการดับเบิลคลิกขึ้นมาเราก็จะเจอตัวพื้นฝ้าระดับแล้วก็ชื่อห้องตัวพื้นแล้วก็จะใส่เป็น F1 ครับฝ้าก็ใส่เป็น C1 ค่าระดับของตัวห้องรับแขกครับก็จะใส่เป็นบวก 0.2 ครับในส่วนของชื่อห้องตัวนี้ก็จะใส่เป็นชื่อของห้องนั่งเล่นครับหลังจากนั้นกดโอเคครับเราก็จะได้เป็นตัว attribute ที่มีชื่อห้องนั่งเล่นครับแล้วก็เบอร์พื้นระดับพื้นแล้วก็เบอร์ของฝ้าเพดานครับทำการจัดรูปแบบตัวหนังสือได้ตามสะดวกนะครับเดี๋ยวขอดับเบิลคลิกขึ้นมาแก้ข้อความ 0.2 เป็น 0.20 ครับแล้วกดโอเคครับก็เราก็จะได้ attribute ของตัวบอกพื้นบอกฝ้าขึ้นมาแล้วนะครับทีนี้ในส่วนของ library ที่เป็นเครื่องหมาย MISC ครับแล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วก็ใช้ตัวเลือกของแผ่นพื้นชั้นล่างนะครับหยิบตัวแผ่นพื้นชั้นล่างมาวางเอาไว้ในกรอบของเราครับแล้วก็ใส่ตัวสเกลนะครับในกรอบตัวนี้เราจะใส่เป็น1:100ครับเป็นแปลนครับหลังจากนั้นทำการ copy ครับ CO ในส่วนของ attribute ครับไปวางไว้ที่ลานจอดรถนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวห้องนั่งเล่นเป็นจอดรถครับตัวค่าระดับก็จาก 0.2 ก็จะเป็น 0.1 ครับตัวฝ้าก็จะเป็น C2 เบอร์พื้นก็จะเป็น F3 ครับในส่วนของเบอร์พื้น F1 ก็จะเป็นพื้นภายในนะครับแล้วก็ F2 จะเซตเอาไว้เป็นของห้องน้ำครับแล้วก็ในส่วนของ F3 ก็จะเป็นพื้นด้านนอกนะครับเป็นพื้นขัดมันหรือไม่ก็พื้นขัดหยาบนะครับเดี๋ยวค่อยระบุภายหลังนะครับทีนี้ให้ทำการ copy attribute ครับไปใส่ไว้ยังห้องอื่นๆนะครับก็คือห้องนอน1ครับจากนั้น copy ตัวห้องนอน1นะครับ co คลิกนะครับลากไปวางไว้ที่ห้องนอนฝั่งตรงข้ามครับแล้วก็ทำการวางครับดับเบิลคลิกขึ้นมาครับแก้ห้องนอน1เป็น2ครับทำแบบนี้ไปจนครบทุกห้องครับโดยไล่ไปทีละห้องครับในภาพนี้ก็จะเป็นการ copy attribute ไปวางไว้ที่ห้องน้ำนะครับห้องครัวแล้วก็ห้องเก็บของนะครับทำวิธีเดิมนะครับดับเบิลคลิกขึ้นมาครับเปลี่ยนห้องนอนเป็นห้องครัวครับ
ในส่วนของเบอร์ฝ้าแล้วก็เบอร์พื้นกับระดับพื้นนะครับจะเท่ากับพื้นห้องนั่งเล่นหรือว่าพื้นห้องนอนนะครับก็คือจะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเลขค่าระดับแล้วก็เบอร์พื้นนะครับตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นห้องเก็บของนะครับที่เหลือก็จะเป็นห้องน้ำครับ2ห้องครับทำการ Copy ไปไว้ที่ห้องน้ำนะครับเราจะมาทำการแก้ไขนะครับตัวเบอร์ฝ้านะครับลานจอดรถก็จะเปลี่ยนเป็น C number 3ครับเพราะว่า number 2เราจะใช้กับห้องน้ำครับก็จะเปลี่ยนตัว attribute จากห้องครัวเป็นห้องน้ำ1ครับแล้วก็ตัว C จะเป็น C 2ตัว F ก็จะเป็น F 2นะครับก็คือฝ้าหมายเลข2พื้นหมายเลข2ครับทำการ copy ห้องน้ำ1ไปไว้ยังห้องน้ำ2ครับแล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายห้องน้ำ1เป็นห้องน้ำหมายเลข2ครับก็เป็นอันครบแล้วนะครับสำหรับการใส่ attribute ที่เป็นสัญลักษณ์บอกชื่อห้องแล้วก็เบอร์ฝ้าเบอร์พื้นรวมไปถึงค่าระดับของพื้นในห้องนะครับแล้วพบกันในตอนถัดไปตอนที่ 8 การสร้างแปลนหลังคาครับ